ดีนะคะชาว DIY ช่อง diy.yahae ค่ะวันนี้ก็เราจะมาทำพวงกุญแจนะคะ จากตัวนี้ค่ะเป็นพลาสติกชริงนะคะหรือพลาสติกหดได้นั่นเองอันนี้เป็นแบบที่เป็นแบบกึ่งใสนะคะแล้วก็ใช้สำหรับวาดเท่านั้นนะคะของพลาสติกตัวนี้มันก็จะมีด้านเงานะคะกับด้านหยาบเวลาเราวาดให้เราวาดด้านหยาบนะคะเราก็เอาแบบไปด้านล่างส่วนสีที่ใช้เนี่ยใช้สีอะไรได้บ้างนะคะก็สีไม้เนี่ยใช้ได้แน่นอนค่ะแล้วก็จะมีพวกปากกาแบบนี้นะคะพวกปากกาชัปปี้ค่ะหรืออาจจะใช้เป็นปากกาสีน้ำแบบนี้นะคะเป็นแอลกอฮอล์อิงค์อันนี้ก็ใช้ได้นะคะมาเจาะรูพวงกุญแจกันนะคะก็ตัดเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็มาใช้ปืนลมร้อนนะเป่ากัน